อย่างที่รู้กันว่าท่านจินชิเนี่ยสนใจเมาชอบเมาเวลามาวังหลังเนี่ยก็จะตามหาเมาอยู่ตลอดเวลาซึ่งผู้หญิงในวังหลังเนี่ยก็มีทั้ง 2,000 คนแต่ละคนเนี่ยก็ลายล้อมท่านจินชิอยู่ตลอดตามท่านจินชิกันเป็นพลวนแล้วไม่ใช่แค่สาวใช้หรือนางกำนันนะขนาดพระสนมหลี่สู้เนี่ยยังหลงเสน่ห์ท่านจินชิเลยแต่ทำไมท่านจินชิเนี่ยไม่สนใจใครสักคนกลับมาสนใจน้องเมาของเราได้ในคลิปนี้เราจะมาลองวิเคราะห์กันว่ามีเหตุผลอะไรครับที่ทำให้เมาเนี่ยชนะใจท่านจินชิมาได้จนถึงขนาดท่านจินชิเนี่ยเก็บไปคิดเล็กคิดน้อยอยู่หลายครั้งและหลายฉากด้วยกันก็ทำให้ท่านจินชิเนี่ยนอยไปกับการกระทำของเมาอย่างเช่นตอนเมาเนี่ยออกไปจากวังกับลิฮาคุท่านจินชิถึงกับใจสลายแล้วก็หมดแรงหมดกำลังใจไปเลยแถมเมาอยู่กับลิฮาคุทีไรท่านจินชิก็จะไม่พอใจทุกทีเรียกได้ว่าไม่ใช่แค่ชอบนะเริ่มจะคลั่งไคล้เลยทีเดียวโดยเหตุผลหลักๆเนี่ยก็มีอยู่3ข้อด้วยกันผมจะค่อยๆไล่ไปทีละข้อโดยเริ่มจากข้อที่คิดว่าสำคัญน้อยที่สุดไปหาข้อสุดท้ายที่สำคัญมากที่สุดเริ่มจากข้อแรกเลยนะคือความเก่งของเมานี่แหละที่มัดใจท่านจินชิผมเนี่ยเพิ่งไลฟ์เรื่องอนิเมะเรื่องหนึ่งมาซึ่งก็คือเรื่องขอให้รักเรานี้ได้มีความสุขซึ่งประเด็นสำคัญประเด็นหนึ่งเลยในไลฟ์นั้นเนี่ยก็คือประเด็นของคนที่รำคาญนางเอกผมได้ยินเสียงคนบ่นว่ารำคาญนางเอกเรื่องนี้บ่อยมากสาเหตุก็เพราะว่านางเอกเนี่ยเป็นนางเอกลักษณะของบ้านทรายทองนางเอกบ้านทรายทองเป็นยังไงนางเอกบ้านทรายทองเป็นนางเอกที่ลักษณะที่อ่อนแอปวกเปียกอะไรก็โอ้ยอะไรก็อายอะไรก็ขอโทษนะคะไม่สู้คนพูดจาเสียงเบาๆทำให้หลายคนเนี่ยรู้สึกว่าดูเรื่องนี้แล้วหายใจไม่ออกอึดอัดไม่ใช่เพราะว่าการต่อสู้มันตื่นเต้นแต่เพราะว่ารำคาญนางเอกซึ่งผมก็ไม่ได้บอกว่านางเอกประเภทนี้เป็นนางเอกที่ไม่ดีหรือเป็นนางเอกที่ไม่น่ารักนางเอกแบบนี้เนี่ยก็มีเสน่ห์ในตัวของเขาแต่ถ้าคุณเป็นคนรำคาญนางเอกแบบนี้คุณจะหมดปัญหาไปเลยกับน้องเมาเพราะน้องเมาเนี่ยไม่มีปัญหานี้เลยเมาเป็นนางเอกที่เก่งมากมีความสามารถรอบด้านเหมือนที่ผมเคยทำคลิปเอาไว้แล้วก่อนหน้านี้ซึ่งในคลิปนั้นผมแบ่งความเก่งของเมาออกเป็น7ข้อด้วยกันความเก่งทางด้านการแพทย์รู้หนังสืออ่านออกเขียนได้ความสามารถในการสังเกตความสามารถในการวิเคราะห์ความสามารถในการสื่อสารความสามารถทางด้านจิตวิทยาและความฉลาดในด้านการแก้ปัญหาซึ่งผมบอกเลยว่านางเอกเก่งๆแบบเมาอยู่ด้วยแล้วไม่เบื่อแน่นอนเพราะเราจะสังเกตว่าเมาเนี่ยไม่เคยอยู่เฉยๆเลยแต่ว่าคอยค้นคว้าหาความรู้ตลอดแถมยังมีการทดลองนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดเนื่องจากความที่เมาเนี่ยสนใจเรื่องต่างๆอยู่มากมายในเรื่องหมอยาโคมแดงเนี่ยจะเน้นเรื่องของพิษซะเป็นส่วนใหญ่แต่เอาจริงๆแล้วพอไปดูในเนื้อในจริงๆเนี่ยเมาไม่ได้มีความสามารถและก็ไม่ได้สนใจแต่ดังด้านพิษเพียงอย่างเดียวสิ่งที่ผมชอบที่สุดในความสามารถของเมาก็คือทักษะในการสังเกตแล้วดูนะเวลาเมาคุยกับใครอ่ะเมาจะสังเกตบุคลิกลักษณะตลอดและพยายามอ่านความคิดว่าตอนเนี้ยคนนั้นน่ะคิดอะไรอยู่แล้วสังเกตว่าเวลาเมาไขคดีแม้ว่าจะไขคดีได้แล้วก็ตามแม้ว่าเมาจะรู้เรื่องราวทั้งหมดแต่เมาจะไม่ยอมเฉลยทุกๆอย่างออกไปพอเมาเริ่มรู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยพูดเยอะเกินไปแล้วเฉลยเยอะเกินไปแล้วเมาก็จะหยุดไม่พูดต่อไปซึ่งตรงนี้เป็นทักษะการเอาตัวรอดที่ดีมากๆทำให้เมาอยู่ในวังหลังได้โดยปลอดภัยและไม่มีคนเกลียดซึ่งสำหรับท่านจินชิแล้วผู้หญิงในวังหลังก็เหมือนกันอยู่ที่ว่าใครจะสวยกว่าใครแค่นั้นเองซึ่งไอเรื่องพวกนี้คงไม่ได้ชนะใจท่านจินชิได้หรอกส่วนผู้หญิงเก่งๆเหรอแทบจะไม่มีแต่เมาที่มีความสามารถโดดขึ้นมาตั้งแต่เริ่มเข้าวังทำให้โดนตาโดนใจท่านจินชิเราจะสังเกตว่าความเก่งของเมาก็ช่วยท่านจินชิมีประโยชน์กับท่านจินชิอยู่หลายครั้งหลายตอนเลยทีเดียวเริ่มตั้งแต่เข้าวังมาปุ๊บเนี่ยความเก่งของเมาก็ช่วยพระสนมเกียร์คุโยและพระสนมหลีฮาวาเอาไว้ได้แล้วก็หลายต่อหลายครั้งที่ท่านจินชิเนี่ยต้องวิ่งมาขอความช่วยเหลือจากเมาทำให้เมาเนี่ยมีงานไม่เคยว่างเลยแล้วในยุคโบราณแบบนั้นยุคที่ผู้ชายเป็นใหญ่ความสามารถของเมาทำให้เมาซึ่งเป็นผู้หญิงอยู่ในระดับที่ทัดเทียมกับผู้ชายได้เลยขนาดจักรพรรดิเองยังค่อนข้างที่จะยอมรับเมาถือว่าเป็นการบุกเบิกความสามารถของผู้หญิงอย่างแท้จริงและนี่เป็นเหตุผลข้อแรกที่จินชิชอบเมาซึ่งอย่างที่บอกไปตอนแรกแล้วว่าข้อนี้เป็นข้อที่มีความสำคัญน้อยที่สุดเราจะไล่ไปถึงข้อต่อไปกันข้อที่2คือเมาคือคนที่จินชิสามารถเป็นตัวของตัวเองได้มากที่สุดเวลาที่อยู่ด้วยซึ่งท่านจินชิบทบาทในวังหลังก็คือหัวหน้าขันทีแต่ในความเป็นจริงอย่างที่เรารู้กันว่าท่านจินชิเนี่ยมียศที่สูงกว่านั้นที่แน่ๆเลยก็คือน้องชายของพระจักรพรรดิส่วนจะสูงไปกว่านั้นหรือเปล่าอันนี้ไม่ขอพูดในคลิปนี้ก็แล้วกันเพราะว่าในคลิปนี้เราไม่ได้มาวิเคราะห์กันในเรื่องนั้นซึ่งการมียศสูงแบบนี้ท่านจินชิก็โตมาในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยความคาดหวังและเรื่องของการเมืองถ้าในบทบาทขันทีท่านจินชิก็ต้องคอยมาตรวจวังหลังอยู่ตลอดและด้วยกฎคนที่จะเข้าวังหลังได้ต้องเป็นผู้หญิงเท่านั้นหรือไม่ก็ต้องเป็นขันทีซึ่งทุกคนก็รู้อยู่ว่านี่คือขันทีเก๋ท่านจินชิก็เลยต้องกินยากดฮอร์โมนเอาไว้ทำให้ฮอร์โมนเพศชายไม่ทำงานท่านจินชิก็เลยดูวิ้งวังอยู่ตลอด
อดเวลาแต่ถ้ากินมากไปมันอาจจะเสื่อมถาวรก็ได้นะไหนจะการวางตัวต่างๆอีกเวลาเจอกับพระสนมท่านจินชิก็ต้องวางตัวแบบหนึ่งหรือเวลาเจอกับนางกำนันท่านจินชิก็ต้องวางตัวเปรียบเสมือนฝ่ายปกครองในโรงเรียนเลยซึ่งทำให้ไม่เป็นตัวของตัวเองอย่างมากหรือแม้แต่อยู่กับคนสนิทอย่างท่านเกาซุนก็ตามท่านจินชิเนี่ยก็คงไม่ได้ทำตัวเป็นตัวของตัวเองสักเท่าไหร่หรอกเพราะยังไงก็ต้องวางมาดเอาไว้ก่อนซึ่งถ้าในชีวิตจริงการต้องใส่หน้ากากอยู่ตลอดเวลาแบบนี้มันคงไม่สนุกแน่มันคงจะอึดอัดหน้าดูแต่คงจะสบายใจกว่าใช่ไหมถ้าเราสามารถที่จะเป็นตัวเองได้กับใครสักคนอารมณ์แบบว่ามีเซฟโซนบ่นเรื่องเล็กๆน้อยๆได้อ่อนแอได้หรือแม้แต่งอแงเอาแต่ใจก็ทำได้อย่างเช่นท่านจินชิตอนที่ต้องเป็นนางรำรับทูตต่างชาติในตอนนั้นเองท่านจินชิปรึกษาเมาว่าจะทำยังไงดีถึงจะเชิญนางรำเมื่อ50 ปีก่อนมาได้ปรากฏว่านางรำเมื่อ50 ปีก่อนก็คือคุณยายแห่งโลคุโชคังที่ตอนนี้หนังเหี่ยวไปแล้วเอามาใช้การอีกไม่ได้เพราะฉะนั้นคนที่รูปร่างหน้าตาเหมาะสมก็มีแต่ท่านจินชิเท่านั้นที่หน้าตางดงามเหมือนผู้หญิงแล้วก็รูปร่างสูงใหญ่เหมือนยายสมัยก่อนเมาที่เสนอแผนว่าถ้าอย่างนั้นท่านจินชิก็ไปเป็นนางรำเองเลยสิพร้อมกับจัดแจงทุกอย่างซึ่งท่านจินชิก็ต้องยอมทำตามเพราะนี่เป็นเรื่องสำคัญถึงบ้านเมืองเลยทีเดียวสุดท้ายท่านจินชิแต่งตัวแต่งหน้าเป็นผู้หญิงไปรำอยู่ต่อหน้าทูตต่างชาติเสร็จแล้วเมื่อรำจบฉากหายตัวก็คือการที่ท่านจินชิต้องกระโดดน้ำว่ายน้ำไปซึ่งพอขึ้นมาก็ตัวแล้วก็หัวเหอเนี่ยเปียกปอนเต็มไปหมดเลยเสร็จแล้วก็มางอนเมาบอกว่าหัวยังไม่แห้งเลยให้เมาเช็ดให้หน่อยนี่เป็นตัวอย่างหนึ่งของการเอาแต่ใจของการงอนซึ่งถ้าเป็นกับคนอื่นท่านจินชิก็ไม่กล้าทำแบบนี้แน่นอนหรืออีกฉากหนึ่งก็คือฉากที่ตกกลางคืนแล้วเมานอนไม่หลับก็เลยอยากจะออกไปเดินรับลมสักหน่อยแต่สถานที่ที่ลมดีก็คือบนกำแพงของวังเมาก็เลยปีนขึ้นไปนั่งบนกำแพงแต่ขณะที่กำลังนั่งรับลมชิวๆดูดาวสวยๆก็มีคนเข้ามาทักจากทางด้านหลังคนนั้นก็คือพระสนมอาตัวนั่นเองพระสนมอาตัวที่จำเมาได้ชวนเมาดื่มสาเกซึ่งเป็นของโปรดของเมาทั้งคู่เนี่ยก็นั่งคุยกันอยู่พักหนึ่งซึ่งตอนนั้นเองพระสนมอาตัวก็บ่นเรื่องตัวเองในอดีตให้เมาฟังนั่นก็คือเรื่องของการที่ต้องแยกจากลูกแล้วก็เรื่องตำแหน่งของตัวเองซึ่งการที่พระสนมอาตัวเปิดอกคุยกับเมาแสดงว่าเมาก็เป็นคนที่พระสนมอาตัวสามารถที่จะเป็นตัวเองได้เรียกได้ว่าอยู่กับเมาแล้วใครๆก็ค่อนข้างที่จะสบายใจแล้วก็ไว้ใจได้เมื่อคุยเสร็จแล้วพระสนมอาตัวก็ลงกำแพงกลับไปเหลืออยู่แค่เมาคนเดียวแล้วมันเกี่ยวกับท่านจินชิตรงไหนก็ขณะที่เมากำลังปีนกำแพงลงมาอยู่ๆก็มีเสียงใครทักออกมาว่าทำอะไรอยู่น่ะเมาตกใจกับเสียงนั้นก็เลยพลาดตกลงมาจากกำแพงซึ่งเมาที่ตกลงมาจากกำแพงลงมาที่พื้นก็น่าจะเจ็บอยู่พอสมควรแต่เมากลับไม่เจ็บเลยเพราะว่าเมาตกลงมาบนตัวของท่านจินชิเสียงที่ทักเมาก็คือเสียงท่านจินชินั่นเองเมากำลังจะลุกจากจินชิแต่จินชิดึงเมามากอดเอาไว้แล้วไม่ยอมปล่อยซึ่งเมาก็บอกให้ท่านจินชิปล่อยก่อนท่านจินชิไม่ยอมปล่อยแล้วบอกว่าหนาวเมาก็เลยคิดขึ้นได้ว่าเดี๋ยวนะเมื่อกี้เนี่ยเรากำลังจะตกจากกำแพงแต่ว่าได้ท่านจินชิช่วยเอาไว้เราเลยไม่เป็นอะไรถ้าอย่างนั้นเพื่อเป็นการตอบแทนเราให้เขากอดอีกสักพักนึงก็แล้วกันแต่ขณะที่เมากำลังอ้าปากจะพูดอะไรบางอย่างเมาก็ได้รู้สึกถึงน้ำที่หยดลงมาบนไหล่ซึ่งนั่นก็คือน้ำตาของท่านจินชินั่นเองท่านจินชิกอดเมาไว้พร้อมกับหลั่งน้ำตาแสดงเห็นถึงอารมณ์ที่ต้องการความอบอุ่นซึ่งการที่ท่านจินชิทำแบบนี้กับเมาแสดงว่าเมาเป็นเซฟโซนของท่านจินชิซึ่งท่านจินชิสามารถที่จะถอดหน้ากากที่ใส่อยู่เป็นหน้าปกติในเวลาที่อยู่กับเมาได้ซึ่งก็ไม่รู้ว่าท่านจินชิก่อนเมาอยู่ตั้งนานเมาไม่เจอกบมั่งเหรอแต่นั่นไม่ใช่เรื่องสำคัญเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่แสดงความเป็นตัวของตัวเองของท่านจินชิได้มากที่สุดว่าจริงๆแล้วคนอย่างท่านจินชิที่ยิ้มแย้มอยู่ตลอดเวลาที่มาวังหลังก็มีเรื่องในใจที่ทำให้ร้องไห้ได้เหมือนกันเมาทำให้ท่านจินชิรู้สึกว่าเขาไม่ต้องเป็นคนอื่นนอกจากเป็นตัวของเขาเองผ่านไปแล้ว2ข้อต่อไปข้อสุดท้ายสำคัญที่สุดที่ทำให้จินชิชอบเมามากกว่าคนอื่นทั้งที่ในวังหลังมีผู้หญิง 2,000 กว่าคนนั่นก็คือเมาเป็นคนเดียวที่ไม่ได้หวั่นไหวไปกับเสน่ห์ของท่านจินชิอย่างที่พูดเอาไว้แล้วตอนแรกวังหลังมีผู้หญิงตั้ง 2,000 กว่าคนแล้วทุกๆคนก็ลุมล้อมสนใจท่านจินชิไม่ว่าท่านจินชิจะไปไหนจะไปทำอะไรก็มีแต่คนตามมาดูความงามของท่านจินชิเพราะฉะนั้นในสายตาของท่านจินชิทุกๆคนก็เหมือนกันหมดนั่นก็คือสามารถใช้เสน่ห์เอาอยู่หมดแต่ปรากฏว่ามีผู้หญิงคนเดียวที่เสน่ห์นี้ใช้ไม่ได้ก็คือเมาท่านจินชิมักจะทดสอบแล้วก็บริหารเสน่ห์กับสาวๆในวังหลังเสมอไม่ว่าจะเป็นสาวใช้หรือนางกำนันไม่ว่าจะส่งตาปิ๊งไปทีไรสาวๆก็ต้องหลงไหลในท่านจินชิมีแต่เมาคนเดียวที่ขนลุกขนพองแล้วก็ไม่อยากให้ท่านจินชิ
เข้าใกล้ซึ่งแน่นอนว่าท่านจินชิมาจับตัวเนี่ยเมาเมาก็ไม่โอเคเรียกได้ว่ามีภูมิต้านทานเสน่ห์ของท่านจินชิแบบที่เสน่ห์เนี่ยเจาะเข้าไปไม่ถึงเมาเมาเลยทีเดียวซึ่งเป็นปกติคนเรามักจะไม่สนใจของที่รู้ว่ายังไงก็ได้มันมาแน่นอนหรือเรียกง่ายๆว่าของตายแต่คนเรามักจะชอบของที่มีความท้าทายต้องพยายามถึงจะได้มันมาถึงจะรู้สึกว่ามันมีค่าซึ่งผู้หญิงในวังหลังยังไงก็ชอบท่านจินชิอยู่แล้วไม่มีอะไรที่น่าสนใจแต่กับเมาเมาที่ท่านจินชิต้องใช้ความพยายามทำให้ท้าทายกับท่านจินชิมากๆในหลายครั้งเราก็จะเจอเหตุการณ์แบบนี้ในชีวิตจริงอย่างเช่นอาจจะมีหนุ่มหล่อสาวสวยอยู่ในห้องซึ่งถ้าเป็นสาวสวยหนุ่มๆก็มาจีบเยอะแยะหรือถ้าเป็นหนุ่มหล่อสาวๆก็อาจจะมาจีบกันเยอะแยะแต่คนหล่อคนสวยพวกเนี้ยก็มักจะไม่ชอบคนที่มาจีบกันหรอกเพราะว่าดูแล้วยังไงทุกๆคนก็เหมือนกันหมดไม่มีอะไรต่างกันเลยแต่ไอ้คนหล่อคนสวยพวกเนี้ยมักจะชอบคนที่ไม่สนใจเขาซึ่งคนประเภทเนี้ยมันดึงดูดและท้าทายมากกว่าไอ้คนที่มันลุมจีบเขาเยอะแยะเพราะเขารู้สึกว่าคนพวกนั้นเป็นของตายเขาจะคบกับใครเมื่อไหร่ก็ได้แต่กับคนที่ไม่ยอมมาจีบเขาเนี่ยสิทั้งที่ทุกคนมาจีบฉันทำไมแกไม่มาไอ้คนหล่อคนสวยเนี่ยก็เลยจะชอบคนประเภทนี้เพราะเขาต้องการเอาชนะเพราะฉะนั้นคนที่ไม่สนใจอยู่ดีๆเหยื่อก็เข้าปากซะอย่างนั้นน่ะซึ่งเราจะเห็นอนิเมะบางเรื่องที่นางเอกเป็นคนเรียบร้อยเป็นดาวโรงเรียนมีคนมาจีบเยอะแยะแต่ได้ไปคบกับพระเอกที่เป็นนักเลงชอบนั่งหลังห้องเกเรเรียนก็ไม่เก่งกันอยู่บ่อยๆซึ่งเรื่องเนี้ยมันเกิดขึ้นจริงบ่อยๆเหมือนกันเรียกได้ว่าเป็นพล็อตเรื่องคลาสสิกที่จริงมากๆซึ่งถ้าจะให้ผมยกตัวอย่างว่าในเรื่องหมอยาโคมแดงมีฉากไหนบ้างที่เมาต้านทานเสน่ห์ของท่านจินชิก็คงจะยกตัวอย่างไม่ไหวเพราะมันแทบทั้งเรื่องเลยจะสังเกตว่าเมาไม่สนใจท่านจินชิเลยแล้วก็เสน่ห์ของท่านจินชิก็ใช้ไม่ได้เมื่อท่านจินชิพยายามจะเข้าหาเมาจะเดินหนีแต่เมื่อเมาต้องการอะไรเมาจะเข้ามาหาท่านจินชิเองซึ่งในตอนซีซั่น2ได้มีแมวเข้ามาอยู่ในวังหลังตัวหนึ่งชื่อว่าเจ้าเหมาซึ่งตอนแรกท่านจินชิก็ไม่ได้ชอบอะไรแมวหรอกแต่พอเมาพูดนิสัยของแมวนั่นก็คือเวลาเราจะเข้าหาแมวจะหนีแต่เวลาแมวอยากได้อะไรแมวจะมาอ้อนหาเราเองซึ่งท่านจินชิก็เลยนึกถึงแมวตัวหนึ่งขึ้นมาแมวหัวเขียวซึ่งคงไม่ต้องบอกว่านั่นคือใครท่านจินชิก็เลยเอาแมวมาหอมทั้งที่เมื่อกี้เพิ่งจะบอกว่าไม่สนใจแมวแท้ๆเพราะฉะนั้นเมาไม่ได้เป็นแมวแค่ชื่อแต่ยังเป็นแมวไปถึงนิสัยด้วยแล้วอีกหนึ่งอย่างที่แสดงให้เห็นว่าท่านจินชิชอบความไม่เหมือนใครในตัวเมานั่นก็คือสายตาที่เมามองท่านจินชิเราจะเห็นว่าทุกๆคนผู้หญิงทุกคนไม่ว่าจะเป็นสาวใช้นางกำนันหรือแม้แต่พระสนมบางคนเนี่ยมองท่านจินชิแบบตาเป็นประกายแบบจะกลืนกินหลงไหลเคลิ้มไปกับท่านจินชิมีแต่เมาคนเดียวที่มองท่านจินชิเหมือนหนอนผีเสื้อราวกับว่าจะรังเกียจอย่ามาจับตัวฉันอย่ามายุ่งกับฉันนะถ้ามาจับตัวฉันจะสกปรกทำให้นึกถึงแมวที่บ้านผมเหมือนกันแมวที่บ้านเนี่ยเวลาเราไปจับตัวมันนะแล้วเราปล่อยมือพอเราปล่อยมือปุ๊บมันจะเลียตัวมันเองเพื่อทำความสะอาดทันทีเลยซึ่งมันมองว่าการที่เราไปจับตัวมันน่ะทำให้ตัวมันสกปรกและถามว่าเราเป็นไงเราก็ชอบเราก็สนุกในการที่จะไปจับตัวมันก็คงจะเหมือนท่านจินชินั่นแหละที่สนุกในการที่จะไปไล่จับเมาเรียกได้ว่าอาจจะมีความซาดิสโรคจิตอยู่เล็กๆน้อยๆแต่ตอนเรามีของที่มันต้องการนะอย่างเช่นเรามีแมวเลียมันจะเข้ามาหาเรามันจะมาอ้อนเรามันจะมาปีนเราเพื่อที่จะกินแมวเลียก็เหมือนเมาตอนที่อยากได้ของแล้วมาอ้อนท่านจินชินั่นแหละซึ่งเมาก็เป็นผู้หญิงแบบแมวจริงๆนั่นแหละทำให้เราปวดหัวแต่ก็อดเป็นทาสไม่ได้สุดท้ายแล้วเมาเป็นผู้หญิงเพียงคนเดียวที่ไม่หวั่นไหวไปกับท่านจินชิและนั่นทำให้เธอเป็นคนที่ท่านจินชิอยากจะเอาชนะมากที่สุดบางครั้งเราตกหลุมรักใครบางคนไม่ใช่เพราะเขาสนใจเราแต่เพราะเขาไม่สนใจเราเลยต่างหากและนี่ก็คือ3ข้อที่ทำให้ท่านจินชิคลั่งไคล้ชอบหลงรักในตัวเมาขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาถึงตรงนี้ขอบคุณสมาชิกแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าครั้งนี้แยกย้ายได้